ทาลุขันธสูตรพระไตรปิฎกเล่มที่18พระสุตตันตปิฎกเล่มที่10สังยุตตนิกายสลายตนะวาทสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำคงคาแห่งหนึ่งพระผู้มีพระภาคได้ทอดพระเนตรเห็นท่อนไม้ใหญ่ท่อนหนึ่งอันกระแสน้ำพัดลอยมาริมฝั่งแม่น้ำคงคาแล้วตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่าดูโกนภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายเห็นหรือไม่ท่อนไม้ใหญ่โนนอันกระแสน้ำพัดลอยมาในแม่น้ำคงคาภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าเห็นพระเจ้าข้าพระพุทธเจ้าตรัสว่าดูโกนภิกษุทั้งหลายถ้าท่อนไม้จะไม่เข้ามาใกล้ฝั่งนี้หรือฝั่งโน้นจักไม่จมเสียในท่ามกลางจักไม่เกยโบกไม่ถูกมนุษย์หรืออมนุษย์จับเอาไว้ไม่ถูกน้ำบนไว้จักไม่เน่าในภายในดูโกนภิกษุทั้งหลายท่อนไม้นั้นจักลอยไหลเลื่อนไปสู่สมุทรได้ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะเหตุว่ากระแสน้ำแห่งแม่น้ำคงคาลุ่มลาดไหลไปสู่สมุทรชั้นใดดูโกนภิกษุทั้งหลายถ้าท่านทั้งหลายจะไม่แวะเข้าฝั่งข้างนี้หรือฝั่งข้างนู้นไม่จมลงในท่ามกลางไม่เกยโบกไม่ถูกมนุษย์หรืออมนุษย์จับไว้ไม่ถูกเกลียวน้ำวนไว้ท่านทั้งหลายจักโน้มน้อมเอียงโอนไปสู่นิพพานข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะเหตุว่าสัมมาทิฏฐิย่อมโน้มน้อมเอียงโอนไปสู่นิพพานก็ฉะนั้นเหมือนกันเมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้วภิกษุรูปหนึ่งได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญฝั่งนี้ได้แก่อะไรฝั่งโน้นได้แก่อะไรการจมลงในท่ามกลางได้แก่อะไรการเกยบนบกได้แก่อะไรมนุษย์ผู้จับคืออะไรอมนุษย์ผู้จับคืออะไรเกี่ยวน้ำบนไว้คืออะไรความเป็นของเน่าในภายในคืออะไรพระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูโกนภิกษุคำว่าฝั่งโน้นเป็นชื่อแห่งอายตนะภายในโหคำว่าจมในท่ามกลางเป็นชื่อแห่งนันทิราคาคำว่าเกยโบกเป็นชื่อแห่งอสมิมานาดูโกนภิกษุก็มนุษย์ผู้จับเป็นไฉนภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้เป็นผู้คลุกคลีเพลิดเพลินโศกเศร้าอยู่กับพวกเครือข่ายเมื่อเขาสุขก็สุขด้วยเมื่อเขาทุกข์ก็ทุกข์ด้วยย่อมถึงการประกอบตนในกิจการอันมาเกิดขึ้นแล้วของเขาดูก่อนภิกษุนี้เรียกว่ามนุษย์ผู้จับดูก่อนภิกษุมนุษย์ผู้จับเป็นไฉนภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้ย่อมประพฤติพรหมจรรย์ปรารถนาเป็นเทพนิกายหมู่ใดหมู่หนึ่งว่าด้วยศีลด้วยวัดด้วยตบะหรือด้วยพรหมจรรย์นี้เราจักได้เป็นเทวดาหรือเทพเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งดูก่อนภิกษุนี้เรียกว่าอมนุษย์ผู้จับดูก่อนภิกษุคำว่าเกลียวน้ำวนไว้เป็นชื่อแห่งกามคุณห้าดูก่อนภิกษุความเป็นของเน่าในภายในเป็นไฉนภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ทุศีลมีธรรมอันลามกไม่สะอาดมีความประพฤติน่ารังเกียจมีการงานปกปิดไว้ไม่เป็นสมณะก็ปฏิญาณว่าเป็นสมณะไม่เป็นพรหมจารีก็ปฏิญาณว่าเป็นพรหมจารีเป็นผู้เน่าในภายในมีใจชุ่มด้วยกามเป็นดุจขยะมูลฝอยดูก่อนภิกษุนี้เรียกว่าความเป็นผู้เน่าในภายในก็สมัยนั้นแลนายนันทโคบาลยืนอยู่ในที่ไม่ไกลพระผู้มีพระภาคณที่นั้นแลนายนันทโคบาลได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ถ้าพระองค์ไม่เข้าใกล้ฝั่งนี้ ไม่เข้าใกล้ฝั่งนู้น ไม่จมลงในท่ามกลาง ไม่ติดบนโบก ไม่ถูกมนุษย์จับ ไม่ถูกอมนุษย์จับ ไม่ถูกเกลียวน้ำบนไวจับไม่เน่าในภายในข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ขอประทานพระวโรกาสข้าพระองค์พึงได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคพระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนนายนันทาถ้าอย่างนั้นท่านจงมอบโคให้เจ้าของเถิดนายนันทากล่าวว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญโคที่ติดลูกจะไปเองพระพุทธเจ้าตรัสว่าท่านจงมอบโคให้แก่เจ้าของเถิดนันทาก็แลนายนันทโคบาลมอบโคให้แก่เจ้าของแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์มอบโคให้เจ้าของแล้วพึงได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคนายนันทโคบาลได้บรรพชาอุปสมบทแล้วในสำนักของพระผู้มีพระภาคก็แลท่านพระนันทาอุปสมบทแล้วไม่นานหลีกออกจากหมู่ไม่ประมาทมีความเพียรมีตนส่งไปแล้วอยู่ไม่นานนักก็ทำให้แจ้งซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยมซึ่งกุลบุตรทั้งหลายผู้ออกบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบต้องการนั้นด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำเสร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีก็ท่านพระนันทาได้เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในจำนวนพระอรหันต์ทั้งหลาย